จะมาจัดชั้นสลาม ของ มิลลิงในรถเข็นนี้เลยนะคะ มี2ชั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างดูด้วยค่ะ แก้วนี้คืออะไรคะ แก้วนี้คือแก้วใส่สีใส่กลิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะสีส้มค่ะ ส้ม สีชมพูเข้มมาก ชมพู อ่อน ค่ะกลิ่นกล้วยนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่กากเพชรสีทองคือ สีเหลือง อันนี้กาวขุ่นกาวใส่สลาม พวกสลามอุ๊บเอาถ่ายไปก่อน โอ้โหโล่งเลย เช็ดก่อนไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวไปเช็ดกัน เสร็จแล้วไปดูกันเลยเลิศมาก เสร็จแล้วค่ะ โอ้สะอาดมาก โอเค เดี๋ยวประกอบเข้ารถเข็นค่ะ แล้วจะเอาอันข้างล่างค่ะ กาวค่ะ อันนี้คือกาวทั่วไปนะคะ อันนี้คือกาวของเอลมูนะคะ สำหรับทำสลามโดยเฉพาะ แล้วก็อันนี้สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วง โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกอันหนึ่งแป้งบอลเล็กนะคะ สีกากเพชรกิน เขาเรียกว่าอะไร baby oil เบบี้ออยล์ค่ะ ถ้วยตวงค่ะ เราจะ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ แบบบีบลงไปเองก็ได้ ถ้วยค่ะ เอาไว้ปุ๋ย เอาไว้ท ทำค่ะ เอาไว้ทำ ไว้ผสม ใช่ค่ะแล้วก็น้ำซาลิงเอาไว้เติมน้ำนะคะเพราะถ้ามันแห้ง ต้องใช้ อันนี้คือไม้เอาไว้คน คน สลามนะคะเราจะเอาไว้ด้านนี้ ถาดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไว้นวดนะคะ เอาไว้หน่อย แต่ว่าถ้าคนเสร็จก็ ไม่เลอะฝุ่นนะคะนี่นะคะ โอเคสำหรับคืนนี้ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าเราได้กาวกับกากเพชรมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ อัน จะ นี้ ไปทำสลาม สลาม จาก จาก สลามโฮมเมด